Thank you. เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะมาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ stationery นะครับ แล้วก็มาที่ makeover นะครับ แล้วก็มาที่ decor นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ stationery นะครับ แล้วก็มาที่ makeover นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ stationery นะครับ แล้วก็มาที่ makeover นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ stationery นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ makeover นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ stationery นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ makeover นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ แล้วก็มาที่ queries นะครับ แล้วก็มาที่ stationery นะครับ แล้วก็มาที่ workspace นะครับ
Bye.